เกมเวอร์ชัน 1.1.7 ของ Android แล้วก็ 1.1.5 ของ iOS นะครับเอาที่หลักๆเนาะมีการเพิ่มนะครับตัวเลือกความเร็วของที่ปัดน้ำฝนมาก็คือเป็นระดับนะครับว่าเราจะเอาช้าหรือว่าเราจะเอาเร็วนะครับแล้วก็จะเพิ่มหน้าปัดนะครับขนาดเล็กเข้ามาพ่วงใหม่เข้ามานะครับแล้วก็แก้บั๊กถนนขาดนะครับมีการแก้บั๊กนะครับต่างๆมากมายรถเนี่ยไม่มีคันใหม่มานะยังเป็น Volvo นะครับคันเดิมอยู่ทางฝั่งของยุโรปนะครับแล้วก็อเมริกันก็ยังเป็น Cascadia นะครับรถยังไม่มีเพิ่มเข้ามานะเมื่อกี้น่ะก่อนที่เราจะเริ่มเกมนะผมพูดว่าพ่วงใหม่ใช่ไหมครับไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่พ่วงใหม่แต่ว่ามันเป็นงานใหม่นะครับเกี่ยวกับพวกแฟชั่นนะครับพวกแก๊สนะครับพวกเชื้อเพลิงอะไรต่างๆพวกเงินทองนะครับพวกอาหารอัญมณีนะครับเครื่องใช้สำนักงานพวกน้ำผึ้งนะครับของแช่แข็งเครื่องเล่นในสวนสนุกรถยนต์นะครับแล้วก็อีกเยอะเลยแต่ว่ายังไม่เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะในส่วนของที่เราโหลดนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรารับสักงานหนึ่งแล้วก็ไปดูหน้าปัดมินิหน้าปัดกันตรงนี้นะครับเห็นไหมอันนี้ไฟเลี้ยวนะครับอันนี้ที่ปัดน้ำฝนปรับระดับได้นะครับอันนี้ไฟหน้านะครับใครเจออะไรแปลกๆใหม่ๆเนี่ยหรือว่าเจอบั๊กอะไรแปลกๆใหม่ๆสามารถคอมเมนต์ได้นะครับแล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า